ผมคิดว่า Make It Right มีเสน่ห์ของตัวเองครับผมรู้สึกว่าพวกผมไม่ได้แบบไปแข่งขันกับใครเลยครับเพราะว่าพวกเราก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับถ้าในเมื่อมันทำดีที่สุดทำเต็มที่แล้ว ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงผมก็ไม่เสียใจเลยสำหรับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีครับที่มีหลายๆเรื่องเพราะว่ามันสามารถเป็นแรงผลักดันให้กันได้แล้วสุดท้ายแล้วเรามองกลับมาครับทุกซีรีส์มีโกเดียวกันก็คือว่าการทำเพื่อคนดูครับตื่นเต้นมากๆครับรู้สึกว่ากระแสตอบรับดีมากๆแบบผมอยากขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่คอยให้กำลังใจพวกเราตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้จริงๆตอนแรกก็แอบกังวลนิดนึงว่าทุกคนจะคิดยังไงแต่ก็พอได้ยินคำตอบรับดีๆก็ดีใจมากๆครับจริงๆตอนที่ผมได้ดูซีรีส์ผมดูพร้อมกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยครับก็ได้ดูแบบเป็นโรงหนังของลิโดผมก็ไม่เคยเห็นพี่ๆทีมงานแบบได้ตัดต่อแบบ 100% เต็มที่พอได้ดูก็รู้สึกสนุกมากๆครับสำหรับผมว่าตอนนี้มันเกินฝันที่ผมคิดไว้เยอะแล้วครับผมไม่เคยคิดเลยว่าแบบตัวเองจะได้มีซีรีส์ได้เห็นตัวเองในทีวีครับพอผลงานมันออกมาผมก็ภูมิใจครับสเต็ปแรกที่คิดไว้เอาจริงๆผมแค่คิดว่าได้มีแบบคนมาซัพพอร์ตเรามีคนรักเราอย่างเงี้ยครับมันก็ดีใจมากแล้วครับพี่ชีวินนะครับก็เคยทักมาตั้งแต่โปรเจกต์ที่แล้วเมื่อหลายปีก่อนครับแต่ว่าด้วยช่วงเวลานั้นความรู้สึกว่าแบบมันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะเท่าไหร่ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ได้มาร่วมงานในโปรเจกต์นี้หลังจากที่พี่ชีวินทักมาอีกรอบครับตอนนั้นคิดว่ายังไม่ใช่ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาปีหนึ่งครับแล้วก็สำหรับพร้อมคิดว่าแบบวัยตอนนั้นผมยังไม่สามารถโฟกัส2อย่างพร้อมกันได้ครับแต่ว่าตอนนี้พร้อมเรียนใกล้จบแล้วก็คิดว่าแบบพร้อมทำได้แล้วครับเราเชื่อไหมเรื่องจังหวะเวลาที่เหมาะสมเชื่อครับพร้อมคิดว่าแบบจังหวะเวลามันแบบมีไว้ให้สักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นครับแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาจริงๆครับถ้าพูดตามความจริงช่วงแรกก็มีความรู้สึกกดดันครับแบบรู้สึกว่าจะทำมันได้ดีหรอแต่ว่าพอได้เห็นผลลัพธ์แล้วก็การที่มีคนมาชื่นชอบคือพร้อมก็เห็นคลิปวิดีโอหลังจากผ่าน EP 1ไปนะครับก็รู้สึกว่ามีคนชื่นชอบเยอะก็รู้สึกใจฟูมากๆครับการตัดสินใจครั้งที่2มีพูดคุยกับพ่อแม่ครับก็ทั้ง2คนก็ซัพพอร์ตครับเนื่องจากแบบอากงอาม่าของพร้อมชอบดูทีวีมาตั้งแต่พร้อมยังเด็กๆใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าแบบอยากให้สักวันหนึ่งเขาเห็นพร้อมในทีวีครับแล้วก็ตอน EP 1เขาก็นั่งดูอยู่ครับรู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับสำหรับผมต้องย้อนกลับไปเมื่อต้นปีครับเอาตรงช่วงนั้นผมก็ยังนั่งเล่นเกมอยู่เลยครับแบบใช้ชีวิตตามปกติแต่ก็มีอยู่วันหนึ่งที่พี่แคสติ้งทักผมมาเพื่อมาแคสเรื่องนี้ครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่า Make It Right รักออกเดินคืออะไรผมก็รีบแบบไปค้นหาข้อมูลว่ารักออกเดินคืออะไรพอผมรู้ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราได้โอกาสมาแคสซีรีส์ที่มันเป็นตำนานเมื่อ10 ปีที่แล้วครับเรารู้สึกว่าเราได้รับโอกาสนี้แล้วก็ไปแคสพอได้เจอพี่ชีวินครับก็รู้สึกกลัวนิดนึงครับแบบ คือไม่ได้กลัวว่าแบบกลัวพี่เขาแต่รู้สึกว่าเราไม่เคยได้ก้าวออกมาในบรรยากาศแบบนี้มาก่อนคือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ชอบอยู่ในคอมฟอร์ทโซนของตัวเองมากๆชอบอยู่ในที่ที่ตัวเองปลอดภัยครับแล้วก็ไม่เคยทำอะไรที่เราต้องก้าวออกมาจริงๆครับแล้วก็พอได้แคสติดแล้วได้มาเล่นเรื่องนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ดีใจมากๆที่เราได้ทำอะไรที่ตัวเองตั้งใจทำจริงๆครับก็เลยทำให้ก้าวออกมาผมรู้สึกว่าผมอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่ผมภูมิใจครับอยากทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เขารู้ว่าผมแบบสามารถดูแลตัวเองได้แบบอยากเติบโตอะครับช่วงเด็กผมไม่เอาอะไรเลยผมเป็นคนติดเกมมากๆแล้วก็เล่นเกมทั้งวันครับคือผมตื่นเช้ามา
ใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมงเพื่อเล่นเกมอะพอรู้สึกโตมามันก็อยากก้าวออกจากที่ที่แบบผมอยู่แล้วมันเหมือนผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ครับ แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้เปลี่ยนความคิดนั้น ก็ได้รับโอกาสจากพี่ๆแคสติ้งครับ แล้วรู้สึกว่า ผมได้รับโอกาสนี้มาแล้วมันเป็นโอกาสที่ผมโชคดีมากๆ แล้วก็ผมอยากไปลองดูอะครับ เพราะว่าผมก็มีความฝันเหมือนกันครับที่อยากเป็นนักแสดง ตั้งแต่ต้นปีอะครับ ผมได้โตขึ้นเยอะมากๆ รู้สึกการที่ผมได้มาทำงานอย่างนี้มันให้ประสบการณ์ผมเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆทีมงานที่คอยดูแลผม ผมรู้สึกว่าการทำงานมันอาจจะดูเหนื่อยอาจจะดูเครียดใช่ไหมครับ แต่การที่ผมได้มาทำงานในค่าย Copy A Bangkok อะครับมันเหมือนได้ไปเจอครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่คอยซัพพอร์ตเราคอยให้เราได้ปรับปรุงให้เป็นบุ้งกี่ที่ดีขึ้นในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ผมเริ่มต้นด้วยการที่มีพี่ทิศครับพี่สาธิตทักมาใน TikTok ผมซึ่งผมก็ไม่เห็นแชทเขาประมาณ 2 เดือนครับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็กดเข้าไปดูในคำขอส่งข้อความครับใน TikTok แล้วผมก็เห็นว่าพี่เขาทักมาผมก็เลยตอบกลับเขาไปครับหลังจากนั้นพี่เขาก็ติดต่อให้ผมไปแคสติ้งครับแล้วผมก็เจอพี่ชีวินครับซึ่งตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นครับกลัวแล้วก็เก่งมากๆครับเพราะว่าผมอะคือตอนนั้นผมเพิ่งไปสอบมาครับเพิ่งไปสอบทีแกตมาแล้วผมก็ใส่ชุดนักศึกษามาเลยผมนั่งอยู่คนเดียวตรงนี้เลยครับแบบนึกภาพแบบมันจะเป็นห้องแบบอย่างนี้เลยอะครับแล้วผมก็นั่งอยู่คนเดียวตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็ยืนโดนสัมภาษณ์กันอยู่ผมก็แบบกดดันแทนครับผมคนแรกที่ผมเห็นเลยคือแบบบุ้งกี่ยืนอยู่คนเดียวพี่ชีวินสัมภาษณ์บุ้งกี่อยู่คนเดียวเลยครับ ผมแบบถ้าผมไปอยู่ตรงนั้น ผมจะได้สัมภาษณ์คนเดียวหรือเปล่า หรือว่าผมจะได้สัมภาษณ์กับเพื่อนๆผมก็คาดหวังว่าผมจะได้สัมภาษณ์กับคนอื่นด้วยครับพร้อมกันแต่สุดท้ายก็คนเดียวครับผมเหมือนบุ้งกี่ก็อย่างที่บุ้งกี่บอกครับว่ามันเป็นซีรีส์ในตำนานซีรีส์หนึ่งครับผมที่ทุกคนรักแล้วก็ชอบรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้มาเล่นซีรีส์ได้มาเป็นนักแสดงแล้ว ผมก็อยากทำให้มันเต็มที่ครับมันเป็นโอกาสที่ดีครับมันเป็นโอกาสที่เราไม่เคยได้รับมาก่อนในชีวิตแล้ว พอได้รับตรงนี้แล้วอะทุกคนก็พร้อมที่จะผลักดันผมให้ไปให้สุดครับให้ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ครับ ผมเคยร่วมงานกับพี่ชีวินมาก่อนแล้วในโปรเจกต์แรก แล้วก็มีวันหนึ่งเขาก็นัดผมไปแคสครับ ก็ได้เจอกับเพื่อนๆครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคือแบบโปรเจกต์อะไรครับ แต่สักพักเขาก็ทักมาว่าแบบผมได้ไปเล่นซีรีส์เรื่อง Made It Right 2016ครับ ก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบโอกาสทองที่ควรคว้าครับแล้วเหมือนช่วงนั้นเป็นช่วงแบบเปลี่ยนผ่านครับว่าผมจะมาทางเรียนหนังสือหรือว่ามาทางวงการบันเทิงดีครับ ซึ่งผมเห็นโอกาสทองนี้ผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆที่จะแบบพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับว่าเราเหมาะจริงๆไหมกับวงการนี้ครับสุดท้ายพอผมได้มาลองทำดูจริงๆรู้สึกว่ามันถูกต้องแล้วครับที่ผมได้มาลองเล่นครับตอนนี้ผมรู้สึกมีความสุขมากๆครับแบบได้เจอเพื่อนๆแล้วก็มีแบบคนที่บ้านคอยซัพพอร์ตรู้สึกว่าผมเลือกถูกทางรู้สึกว่าเกิดมาแบบชีวิตหนึ่งครับการได้ลองทำอะไรหลายอย่างดูแบบไม่ใช่ว่าด้านเรียนอย่างเดียวเรามีแบบอีกออปชันหนึ่งให้เลือกทำผมรู้สึกว่ามันเปิดโอกาสให้ตัวเองมากกว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบทางเลือกที่ดีครับมันไปต่อได้อีกไกลครับมันรู้สึกว่าพอมีเพื่อนๆมันรู้สึกแบบมันยิ่งอบอุ่นนะครับอย่างตอนแรกที่ผมมาแบบรู้สึกว่าแบบจะเป็นยังไงต่อแบบผมจะมีคนคุยด้วยไหมอะไรอย่างนี้แต่พอได้เจอเพื่อนๆทั้งแก๊งเลยรู้สึกว่าแบบผมแบบโคตรมีความสุขครับ ส่วนตัวยูจินได้มีโอกาสเวิร์กช็อปกับพี่ชวินครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าพี่ชวินน่ารักครับเป็นคนแบบเฮฮาดีครับก็รู้สึกเอนจอยหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสไปแคสครับพี่ชวินก็ได้ให้โอกาสของผมครับรู้สึกดีใจมากๆตอนแรกเนี่ยที่แม่บอกว่าจีนได้แบบผ่านแล้วนะได้มาเล่นมิกแรส2026แล้วเนี่ยรู้สึกแบบดีใจมากรู้สึกมันเป็นความฝันอย่างหนึ่งของจริงๆเลยครับที่แบบว่าจะได้เห็นตัวเองใน ในโลกอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวของผมเนี่ยเริ่มมาจากผมนะครับกับมิลานเคยอยู่ค่ายเก่าด้วยกันมาก่อนครับแล้วก็ได้เจอกับพี่ชีวินในงานหนึ่งครับแล้วพี่ชีวินเห็นถึงความสามารถเห็นถึง
ศักยภาพครับ แล้วก็เห็นถึงความหล่อของพวกผม2 คนครับนี่ ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ ก็เลยชวนครับ ผมก็ตอบตกลงทันทีเลยครับ เพราะคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีของพวกผมครั้งหนึ่งเลยครับ ก่อนหน้านี้พัตเตอร์มีผลงานกับใครบ้าง ก็เคยเกือบจะมีผลงานออกมาแล้วครับ แต่ด้วยปัญหาบางอย่างก็ทำให้โปรเจกต์มันไม่ได้ออกมาครับ จนตอนนั้นผมก็เริ่มรู้สึกว่าแบบท้อแล้วก็ถอดใจไปรอบหนึ่งแล้วครับ แต่ก็มีพี่ชีวินนี่แหละครับที่เข้ามาแล้วก็ให้โอกาสผม รู้สึกยังไงบ้างที่ตัวเองยังไม่หยุดพยายามแม้จะแบบผิดหวังไปแล้วตอนนั้น ก็ต้องขอบคุณตัวเองครับ ขอบคุณตัวเองมากๆเลยที่ยังไม่ยอมแพ้ครับ อ่า ครับ ขอบคุณตัวเองที่ยังไม่ลืมว่าตอนเด็กๆเราเคยมีความฝันว่าอะไร ขอบคุณตัวเองจริงๆครับ ขอบคุณโอกาสที่เข้ามาด้วยครับ ผมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่จังหวะเลยครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นสำหรับผมแบบอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมันดีเสมอครับ แล้วจังหวะเวลาคิดว่ามันนานเกินไปสำหรับเรา ผมว่าไม่มีอะไรนานเกินไปหรอกครับสำหรับผม เหมือนกับพี่พัตเตอร์เลยครับ ที่ว่าผมเคยมีโอกาสเกือบจะได้เล่นซีรีส์เรื่องเก่าครับผม แต่ว่ามันก็เฟลไปครับผม ก็มีท้อบ้างอะไรบ้างครับ แต่ก็มีพี่ชีวินเนี่ยนะครับ ที่ขึ้นมาดึงมือผมให้ก้าวไปต่อครับ แล้วผมก็เลือกที่จะตอบรับมาเล่นในกิจไลครับ พูดคุยก่อนก่อนจะตัดสินใจ มีครับผม ก็มีพูดคุยกันว่าแบบเราจะเอาไงต่ออะไรเงี้ยครับ ตอนนั้นผมก็มีคิดว่าหรือผมจะแบบเรียนหนังสืออย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าตอนนั้นผมแบบเพิ่งขึ้นม .4 อะครับ ก็มีแบบเรื่องแบบสอบเข้าอะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวผมตอนนั้นผมก็เครียดเรื่องเรียนอยู่ครับ แต่ผมก็เลือกที่จะตอบตกลงมาเล่นMake It Rightครับ คือการแสดงมันเป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า เอาวะมันมาแล้วครับ ผมต้องเล่นครับ ชีวิตของเรามันต้องไปต่อครับ แล้วพอมีพี่ชีวินมาชวนผมก็เห็นถึงแสงสว่างข้างหน้าครับ ส่วนของผมก็ต้องย้อนกลับไปนานหน่อยครับ ก็ผมเคยโดนแบบลองโดนแคสมาค่ายอื่นครับ แต่พอดีว่าไม่ถูกกันผมก็เลยไม่อยู่ครับ มีพี่แคสติ้งแคสผมมานะครับ แล้วผมได้คุยกับพี่ชีวินครับ ก็วันนั้นผมไม่ได้คิดว่าผมจะมาเล่นซีรีส์อะไรเลยครับในชีวิตผม เพราะว่าตอนนั้นผมเป็นนักกีฬาอยู่ครับ แล้วผมแข่งบาสครับ แล้วตรงกลางวันครับ แม่ผมบอกว่าขับออกไปคุยกับพี่ชีกันครับ แล้วผมก็เลยไปนัดกับพี่ชีที่ร้านอาหารครับ แล้วได้คุยกับพี่ชีวินเป็นครั้งแรกครับ ก็รู้สึกว่ามีความสุขใหม่ในชีวิตผมมาแล้วครับ รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้คุยกับพี่ชีครับแล้วหลังจากผมได้คุยกับพี่ชี ผมก็ขึ้นรถกับแม่ผม แล้วบอกแม่ผมว่าขอเล่นซีรีส์นี้ครับ เพราะผมว่าผมเหมาะกับซีรีส์นี้มากเลยครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าผมอาจจะเล่นไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นเด็กอินเตอร์ ผมก็พูดไทยไม่ค่อยชัดครับ แล้วการที่ผมต้องมาอ่านบทไทยก็เป็นอะไรที่ยากมากครับ ที่ผมต้องฝึกมาตลอดที่ถ่ายซีรีส์ครับ ผมว่ามันดีขึ้นครับ แต่พัฒนาได้อยู่ครับ แต่ถ้ามีพี่ชีแบบอยู่ข้างผมตลอดผมก็ว่าผมพัฒนาได้ตลอดครับ เพราะว่าพี่ชีเป็นผู้กำกับที่ดีมากครับแหล่งลูกหลักเลย แล้วถ้าพี่ชีไม่อยู่ตรงนี้ล่ะ ก็ผมไม่อยู่ตรงนี้ด้วยครับ เพราะผมมากับพี่ชีครับชีไม่เก่งก่อน ใช่พี่บอยก็มาน้องชี ครับผมครับก็สำหรับผมก็จะมาจากพิทิสเหมือนกันครับผม คือจริงๆพิทิสเนี่ยทักผมมาตั้งแต่ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เห็นข้อความครับเขาบอกผมว่าเขาทักมานานมากแล้วครับผมใช่แต่ว่าผมเห็นข้อความก็เลยไม่ได้ตอบไปครับผมแล้วก็จนมาช่วงประมาณปีที่แล้วครับเขาก็ได้ทักมาใน TikTok แล้วมันเด้งขึ้นมาพอดีผมก็เลยกดเข้าไปดูแล้วก็ได้พูดคุยกับพี่เขาครับผมใช่คุยไปเรื่อยๆเขาก็ชวนมาแคสเรื่อง Make It Right นี่ครับผมก็วันที่ผมไปแคสผมก็ได้เจอพี่ชีแล้วก็เพื่อนๆ2 คนครับที่ผมเจอคือพีมกับเชนครับผมจริงๆมีบุ้งกี่ด้วยครับแต่ว่าวันนั้นแบบผมเก่งมากจนแบบไม่ได้สังเกตอะไรเลยครับผมแต่พอผมเข้าไปในห้องแคสผมก็แบบเก่งมากครับเพราะว่าภาพที่ผมเห็นเนี่ยคือพี่ชีเขากำลังแบบถามเชนแบบไม่ได้ถามเชนครับถามพีมแบบจริงจังมากครับผมมันเลยทำให้ผมแบบคิดว่าแบบแย่แล้วไงทำไง เพราะว่าผมก็แบบเป็นคนที่เก่งอะไรกับอะไรพวกนี้มากๆครับผม
ช่พอถึงตาผมไปแคสติ้งกับพี่ชีก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นครับเพราะว่าพี่ชีเป็นคนที่ตลกครับผมแบบตอนนั้นเขา energy เยอะครับผมใช่แล้วก็รู้สึกสนุกที่ได้แคสติ้งครับผมคือภาษาเขาภาษารุ่นผมเลยครับดังนั้นผมแบบคลายความเก่งแล้วก็สบายแล้วก็สนุกมากขึ้นครับผม ที่นี่มีห้องดำไหม ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็นห้องกระจกแล้วครับเพื่อความแบบทันสมัยครับ สำคัญ ใครยังไม่เคยเข้าบ้างห้องนี้ โอ้โหเข้าทุกคนครับ ยก อุ้ย เป็นห้องที่ทำให้ผมพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้นครับ ผมจำคำหนึงมาจากห้องนั้นครับ ว่าแบบจะเป็นอะไรก็เป็นคนดีให้พี่ก็พอครับ ผมกับพี่ชีวินเคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนึงคือ ผมเหมือนพี่ชีวินตอนเด็กครับ นิสัยผมแบบคือเป็นคนที่ชอบทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอผมได้ฟังคำแนะนำอะไรอย่างนี้แล้วผมก็ยังทำผิดพลาดเหมือนเดิมใช่ครับ แล้วเรื่องแบบสติของผมด้วยที่ผมบางทีขาดสติก็ต้องให้พี่พร้อมช่วยดึงสติให้ครับ ข้อผิดพลาดนั้นมันสอนอะไร โอ้สอนเยอะมากเลยครับ เพราะทุกวันนี้ก็พยายามแก้อยู่ครับ รู้สึกว่ามันได้โตขึ้นจริงๆอะครับ แบบเรื่องการมีสติ การรับผิดชอบที่มากขึ้นกว่านักเรียนธรรมดา มันก็มีการเรียนแล้วก็การทำงาน ซึ่งผมว่ามันอาจจะมองเป็นเรื่องยากแล้วก็เหนื่อย แต่ผมได้จัดการเวลาตัวเองให้ดีขึ้น ได้แบบจัดการตารางชีวิตอะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมไม่ได้จัดการเรื่องนี้มาก่อน ไม่เคยมองเห็นเรื่องนี้มาก่อนครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชาย2 คนที่ยังแบบค้นหาตัวเอง แล้วก็ลองผิดลองถูก มันจะเป็นความรักแบบในวัยมัธยมที่แบบน่าคิดถึงอะครับ ที่แบบต่างคนก็ต่างยังไม่รู้ว่าแบบอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด ก็ลองกันไปเรื่อยๆจนเจอสิ่งที่แบบคิดว่าแบบอันนี้คือใช่ครับ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามมากกว่าแบบไม่อยากสปอยเยอะครับ พร้อมมาตกเป็น ทีครับ เป็นไงครับตัวละคร คือตัวละครนี้มีความคล้ายกับพร้อมอยู่ครับ ตรงที่จะเป็นคนที่แบบคิดเยอะแต่ว่าไม่พูดไม่แสดงออกมาครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ ถ้าจะเรียกว่าไม่มีเพื่อนก็ได้เลยครับ แบบมีน้อยมากๆครับ แต่ว่าถ้ารักใครแล้วก็จะรักจริงครับพร้อมเคยแบบคิดกลับกัน ถ้าพร้อมต้องไปเล่นบทฟิลอาจจะต้องถ่ายสัก40 คิวครับ ก็รู้สึกว่าแบบน้องเก่งมากๆเลยครับ ที่ใช้แบบดึง energy ออกมาได้เยอะขนาดนี้ทั้งที่แบบอายุยังแบบน้อยอยู่เลย พี่พร้อมก็เหมือนกันครับสำหรับผมรับบทเป็นฟิลครับ ตัวละครฟิลบอกเลยว่าแบบคล้ายกับผมมากๆด้วยเรื่องที่ฟิลเป็นคนร่าเริงอยู่แล้ว เป็นคน positive เป็นแบบเป็นเด็กเกรียนนะครับ ก็เหมือนผมครับ ในชั้นเรียนปกติก็รู้สึกเหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นที่กำลังโตกำลังอยากเป็นวัยรุ่น อยากเป็นผู้ใหญ่ให้ได้ บุ๊กกับผมเนี่ยต่างกันแบบระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่าบุ๊กค่อนข้างเป็นคนที่ introvert แล้วก็เงียบๆแบบไม่สุงสิงกับใครเข้าสังคมไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนผมก็จะเป็นแบบคนที่ extrovert มากๆพูดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ energy ล้นอะไรอย่างงี้ครับตรงนี้ก็จะต่างกันมากๆครับมันเลยทำให้แบบเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งด้วยครับที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองแบบให้มากกว่าคนอื่นให้มันเยอะกว่าคนอื่น เพื่อที่จะให้แบบเล่นในซีนที่เราไม่ถนัดได้ครับพยายามทำกันบ้านกับตัวละครนี้กับตัวละครบุ๊กเยอะมากๆครับเพราะว่าผมอยากเป็นบุ๊กให้ได้ครับผมแบบอยาก represent บุ๊กออกมาให้เป็นบุ๊กในเวอร์ชั่นที่เป็นผมด้วยครับผมเลยแบบเฟ้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบุ๊กว่าบุ๊กเป็นคนยังไงคนที่ introvert แบบนี้เงียบแบบนี้เขาจะแสดงอารมณ์แบบไหนแสดงท่าทางแบบไหนออกมาครับ ตัวละครเฟรมก็เหมือนคล้ายๆผมครับเฟรมกับผมในชีวิตจริงกับในเรื่องก็จะมีกลุ่มแก๊งเพื่อนๆครับอย่างเฟรมมีแก๊งลูกหมูของผมก็มีแก๊งที่โรงเรียนครับไม่ก็แบบแก๊งในนี้ครับก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่ดีครับแต่เฟรมจะเป็นแบบแอลฟาหัวแถว เพิ่มเติมตรงนั้นครับพอได้เจอกับบุ๊กที่แบบเขาไม่เล่นด้วยก็ทำให้แบบยิ่งหลงครับ ตัวละครหยกก็อาจจะแตกต่างจากเพื่อนๆหน่อยครับเพราะว่าหยกเป็นกางเกงดำครับ ก็หยกเองเป็นคนที่ถ้ายังไม่สนิทกับใครก็เป็นคนพูดน้อยมากครับแล้วก็แบบทุกคนจะมองว่าเขาหยิ่งนิดหน่อย แต่ว่าพอรู้จักจริงๆเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็แบบว่าเอ็นดูเพื่อนเสมอครับ ผมเล่นเป็นลูกโม่ครับตัวผมจะเป็นคนที่แบบ
ค่อนข้างติดตลกเลยครับ ชีวิตแบบวันๆก็จะวนอยู่กับการเล่นสนุกที่โรงเรียนนะครับ แต่ผมจะมี2 โหมดนะครับ คือวันไหนที่ฟีลแบบเข้ามาเครียดๆแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาอันดับ 1ครับ เป็นโค้ชแล้วผมก็จะเป็นคนที่ทำให้2 คนนี้เขาได้รักกันด้วยครับ แล้วได้โค้ชลงสนามเองด้วยไหมคะ ลงสนามไหม แต่ลงเองไม่เก่งนะครับ ผมรับบทเป็นเอสครับ ก็เอสกับผมเหมือนกันน่าจะสัก 80%ครับ ใช่ครับ มีบางอย่างที่มันอาจจะไม่เหมือนกันบ้างครับ แต่ว่าส่วนมากคือเหมือนกันเลยฮะแค่แบบมันอาจจะไม่เหมือนกันแบบเอสอาจจะเพื่อนเยอะกว่าผมอะไรเงี้ยครับ แต่แบบเรื่องของแบบแก๊งอะไรเงี้ยครับคือแบบเหมือนผมเลยครับ เอสก็จะแบบตลกแล้วก็คึกๆอะครับ แล้วก็แบบเบียวๆด้วยครับ เหมือนกับพี่ลาเลย เหมือนเลยครับ ของผมเล่นเป็นรถถังครับก็ผมว่าคล้ายตัวผมมากเลยครับ ตรงที่ว่ารถถังเป็นคนที่สดใส คนที่ชอบคุยแล้วเข้าหากับคนอื่นมากเลยครับ แล้วเป็นคนที่น่าเอ็นดูสุดๆเลยครับ แล้วในตัวจริงผมก็ว่าผมเป็นคนที่สดใสครับที่พี่ทุกคนน่าจะเอ็นดูผมมากๆ คือมันเป็นตัวผมประมาณ 105% เลยอะ ร้อย ทำตัวเองออกมาเล่นเลยกัน ใช่ครับผมไม่ต้องแบบทำอะไรแบบที่ไม่เหมือนตัวผมครับ แสดงว่าบทนี้เขียนมาเพื่อเราเลย ใช่ครับแค่เปลี่ยนชื่อครับไม่ได้เป็นแพทชิ่งครับ ของผมก็รู้สึกมีความคล้ายกับผม เพราะว่าตัวละครนายก็เป็นประธานเชียร์เหมือนกันครับ มันก็สอดคล้องกับผมตัวจริงครับ เพราะว่าเมื่อตอนประมาณม.5 ถึงม.6 ผมก็เป็นประธานเชียร์ที่โรงเรียนนะผมเลยทำให้แบบรู้ว่ามาประธานเชียร์เป็นยังไงครับผม แบบมันควรปฏิบัติตัวยังไงครับ ก็ทำให้สอดคล้องกับบทนี้ แต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนครับ เช่นแบบนายเนี่ยจะเป็นคนที่จริงจังแล้วก็เจ้าระเบียบมากๆครับผม ซึ่งก็ตรงกันข้ามกับผมนะครับคือผมเป็นคนไม่จริงจังเท่าไหร่ครับ คือจะจริงจังแบบบางเรื่องครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชิลแล้วก็แบบเป็นคนเฮฮาตลกครับผม คือตอนม.ปลายที่ผมเป็นประธานเชียร์เนี่ยผมก็เป็นประธานเชียร์ที่ตลกครับผมแบบไม่ค่อยจะดุใครเท่าไหร่ครับเลยทำให้บทนี้ก็แอบมีต่างกันอยู่บ้างครับผม ส่วนตัวผมไม่ได้กลัวการเปรียบเทียบขนาดนั้นครับ เพราะว่าคนที่ผมถูกเปรียบเทียบด้วยก็เหมือนเป็นพี่ผมเลย ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นครับ แต่จากผลตอบรับที่ออกมาก็ดูเป็นเชิงบวกนะครับ ก็เลยแบบโล่งใจเป็นหนึ่งเปลอกครับ ก็มีบ้างครับ เพราะแบบเวอร์ชันเก่าเขาทำไว้ดีครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ถ้ามันดีผมก็จะขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ แต่ถ้ามันไม่ดีผมพร้อมจะแบบรับคำติชมแล้วก็แก้ไขครับให้มันดีขึ้นครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยกลัวการเปรียบเทียบเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพี่ชีวินอ่ะคิดไว้อยู่แล้วครับว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันจะแยกจากเรื่องตอน 2016 ครับ เพราะว่าซีรีส์ Make It Right 2026 เนี่ยจะเป็นซีรีส์นักเรียนขาสั้นครั้งแรกที่ทำให้คนตกหลุมรักครับผม ผมว่าพี่ชีได้เทรนการแสดงของพวกเรามาแบบได้เรียนเวิร์กช็อปมาแบบนานมากๆครับ แล้วก็ในทุกๆคิวพวกพี่ชีก็พยายามผลักดันพวกเราให้พัฒนาขึ้นทุกๆคิวผมเชื่อว่าการแสดงของพวกเราจะทำให้พี่ๆทุกคนแบบภูมิใจได้ครับ ผมคิดว่า Make It Right มีเสน่ห์ของตัวเองครับที่มีความหลากหลายของคาแรคเตอร์ที่ว่าสมมติผมเป็นฟิลผมสดใสเป็นบุ๊กอาจจะเงียบขรึมพี่นายอาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบคือมีหลากหลายตัวละครมากๆแล้วเรื่องราวมันก็กว้างมากๆครับมันมีเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องแก้ไขครับใช่ แล้วก็ส่วนตัวผมรู้สึกว่าพวกผมไม่ได้แบบไปแข่งขันกับใครเลยครับ เพราะว่าพวกเราก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ก็เลยแบบก็เต็มที่กับตรงนี้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครครับ ผมว่ามันคือการแข่งกับตัวเองครับ เพราะว่าแทบจะทุกคนเลยครับที่เป็นเรื่องแรกของทุกคนที่มาเล่นเป็นนักแสดงครั้งแรกครับ มันเลยทำให้รู้สึกว่าเราแข่งกับตัวเองมากที่สุดครับ มันพยายามแบบผลักดันตัวเองขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดก็พอครับ ถ้าในเมื่อมันทำดีที่สุดทำเต็มที่แล้ว ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงผมก็แบบไม่เสียใจครับ แล้วก็สำหรับผมคิดว่า
มันเป็นเรื่องดีครับที่มีหลาย ๆ เรื่องเพราะว่ามันสามารถเป็นแรงผลักดันให้กันได้ แล้วสุดท้ายแล้วเรามองกลับมาครับทุกซีรีส์มีโกเดียวกันก็คือว่าการทำเพื่อคนดูครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีเลยครับที่มีซีรีส์หลาย ๆ เรื่องออกมาที่จะแบบให้คนดูได้ครับ ก็ขอฝากซีรีส์ Make It Right 2026 รับชมได้ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มทางแอปวิวนะครับ ก็แค่ดาวน์โหลดแล้วก็ดูได้เลยครับ ไม่ต้องจ่ายเงิน แล้วก็ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 9 กด 30 ครับ Make it right 2026